เป็นวันที่พายุเข้าที่ไต้หวันนะคะแต่สรุปแล้วก็คือว่าความแรงของพายุลดลงฉะนั้นก็คือเป็นแค่ลมอาจจะลมแรงกว่าปกตินิดนึงนะคะก็ไม่มีอะไรที่อันตรายใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นวันนี้เราจะมากินอาหารญี่ปุ่นกันค่ะอันนี้จะเป็นเซตอาหารที่สั่งไปนะคะก็จะมีข้าวหน้าปลาดิบต่างๆนะคะแล้วก็จะมีถั่วและนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าไข่ตุ๋นนะคะแล้วก็มีน้ำซุปแล้วก็ขนมหวานก็จะเป็นน่าจะเป็นโยเกิร์ตหรืออะไรสักอย่างนะคะลุงตรงข้ามกินหมดไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยค่ะร้านนี้อร่อยมากค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะอันนี้ก็คือร้านที่เรามาทานวันนี้นะคะเรียกว่าร้านติ้งสือปลาค่ะติ้งปลานะคะติ้งสือปลาโอเคเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะหลังจากการมาอยู่ไต้หวันเนี่ยคนไต้หวันเนี่ยจะชอบกินอาหารญี่ปุ่นมากเลยนะคะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวร้านข้างล่างของติ้งสือปลาก็จะเป็นร้านซูชินะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันว่าเป็นยังไงโอเคอันนี้บรรยากาศตอนนี้ไม่มีฝนแล้วนะคะแล้วก็มีลมบ้างนิดหน่อยกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปออกกำลังกายกันค่ะพายุก็ไปแล้วนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เข้ามาในไต้หวันหรอกค่ะก็คือแค่เฉียดนะคะวันนี้นะคะในเรื่องพอมีพายุเข้ามาตรงนี้ก็คืออยากจะแบ่งปันนิดนึงกับเพื่อนๆที่อยู่ในไต้หวันนะคะในกรณีของเรื่องของกฎหมายแรงงานในหัวข้อของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะซึ่งตรงนี้ไต้หวันเนี่ยภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะเรื่องของพายุนะคะฉะนั้นตรงนี้กฎหมายของกรมแรงงานไต้หวันเขาก็มีระบุหัวข้อนี้ไว้นะคะในหัวข้อของเรื่องภัยพิบัติซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมแรงงานไต้หวันนะคะเดี๋ยวยังไงจะติดไว้ที่ข้างล่างของคลิปนี้นะคะว่าสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ไหนในกรณีที่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนใดที่อ่านภาษาจีนพอที่จะได้บ้างนะคะแต่สำหรับเพื่อนท่านใดที่อ่านภาษาจีนไม่ได้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์195นะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติกฎหมายหัวข้อของภัยพิบัติทางธรรมชาตินิดนึงนะคะซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้ารัฐบาลประกาศหยุดเรียนหยุดงานแล้วตรงนี้เราจะต้องไปทำงานหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะคะซึ่งกฎหมายข้อนี้ไม่มีระบุชัดเจนว่าถ้ารัฐบาลประกาศแล้วเราสามารถที่จะหยุดโดยไม่ไปทำงานได้และถ้าเกิดว่าเราไม่ไปทำงานตรงนี้นะคะนายจ้างเขาก็จะไม่สามารถที่จะหักเงินเราได้เพราะว่าในตัวกฎหมายเนี่ยมีระบุว่าไม่แนะนำให้นายจ้างหักเงินนะคะซึ่งในกรณีที่พายุเข้าหนักๆตรงนี้นะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งมวลแล้วก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างลูกจ้างจะคุยกันนะคะซึ่งตัวกฎหมายแล้วจริงๆถ้าพูดถึงตัวกฎหมายแล้วเนี่ยมันไม่มีเขียนชัดเจนว่านายจ้างจะต้องให้เงินเพิ่มนะนายจ้างจะต้องให้วันหยุดเพิ่มนะอันนี้ไม่มีนะคะเขาเขียนแค่ว่าควรจะแนะนำให้ไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจนตายตัวนะคะอย่างเช่นในกรณีที่ว่าพายุเข้าหนักๆตรงนี้เราไม่ไปทำงานรัฐบาลประกาศแล้วว่าหยุดเรียนหยุดงานเราไม่ไปทำงานตรงนี้รัฐบาลเขาในหัวข้อของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะของไต้หวันเขามีระบุไว้ว่าไม่แนะนำให้นายจ้างหักเงินหรือว่าตัดเงินลูกจ้างนะคะแต่ถ้าในกรณีที่ลูกจ้างไปทำงานตรงนี้นายจ้างจะต้องสนับสนุนจะต้องให้การช่วยเหลือในเรื่องของค่าเดินทางเพราะถ้าพายุเข้ามาหนักๆตรงนี้นะคะก็จะไม่สามารถที่จะนั่งรถโดยสารประจำทางหรือว่า
จะขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองได้ฉะนั้นโดยส่วนมากแล้วคนที่ทำงานเนี่ยก็จะเลือกที่จะนั่งแท็กซี่กันนะคะฉะนั้นตรงนี้เขาก็คือแนะนำว่านายจ้างควรที่จะให้การสนับสนุนในเรื่องของการเดินทางส่วนถ้าเกิดว่าเราไปทำงานตรงนี้นะคะนายจ้างเขามีสิทธิ์ที่จะให้เงินเราเพิ่มหรือไม่ให้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้ถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะคะแต่โดยทั่วไปแล้วนายจ้างเนี่ยเขาก็คือจะให้เงินเราเพิ่มอีก1 วันหรือไม่อย่างนั้นเขาก็จะให้เป็นวันหยุด1 วันเหมือนกับที่บริษัทของดิฉันนะคะเขาก็จะเพิ่มวันหยุดให้1 วันในวันที่เป็นวันพายุเข้านะคะฉะนั้นตรงนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของใครนะคะแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของนายจ้างไม่ใช่ความผิดของลูกจ้างทุกคนก็ไม่อยากให้มีพายุหรือว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นนะคะท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวกฎหมายตรงนี้สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมแรงงานนะคะกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของไต้หวันเดี๋ยวตรงนี้ดิฉันจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะคะส่วนท่านใดที่อาจารย์ภาษาไทยไม่ได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามที่195ได้นะคะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ